จากความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะช่วยเหลือคนเจ็บป่วยตั้งแต่เยาว์วัยเป็นเสมือนพลังที่ส่งให้กัมปนาท จันทนะฝันที่จะเป็นแพทย์ความฝันของเขาเป็นจริงด้วยความอุตสาหะโดยในปี 2532 เขาได้เป็นนายแพทย์ดั่งตั้งใจและยังได้เรียนเพิ่มเติมด้านศัลยกรรมหลังจากพบว่าโรงพยาบาลชุมชนในภาคใต้ยังขาดแคลนศัลยแพทย์นายแพทย์กัมปนาทเลือกรับราชการในโรงพยาบาลที่ไกลความเจริญเริ่มต้นจากโรงพยาบาลสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาจนปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาคนไข้ต่างรู้จักนายแพทย์กัมปนาทในนามหมอแก้วตั้งแต่รับราชการจนถึงวัย 54 ปีหมอแก้วยึดหลักคำของพระราชบิดาให้เห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นที่หนึ่งและประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองอะไรที่เป็นประโยชน์ของคนไข้ก็ต้องเริ่มทำก่อนนอกจากนี้ได้พัฒนางานทางการแพทย์เพื่อส่งเสริมการมีสุขภาพที่ดีของประชาชนและการดูแลรักษาคนไข้ได้อย่างมีประสิทธิภาพส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการพัฒนาด้านการแพทย์อย่างมีประสิทธิภาพจนได้รับรางวัลแพทย์ตัวอย่างภาคใต้ปี 2552 ศัลยแพทย์ดีเด่นภาคใต้ปี 2553 ศิษย์เก่าผู้อุทิศตนเพื่อส่วนรวมของคณะแพทย์และอีกหลายรางวัลเพื่อเป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพนายแพทย์กัมปนาทบอกว่ารางวัลที่สำคัญในชีวิตคือการรักษาดูแลคนไข้ให้หายป่วยในการบริการผู้ป่วยถือเสมือนทุกคนเป็นญาติและเป็นคนในครอบครัวที่ต้องได้รับการดูแลอย่างดีและเท่าเทียมกันนอกจากนี้ต้องให้กำลังใจแก่ญาติผู้ป่วยเพื่อให้ทุกคนมีกำลังใจในชนบทต้องยอมรับว่ามันขาดแคลนแพทย์ขาดแคลนบุคลากรทางด้านสาธารณสุขคือบุคลากรที่ทำงานในชุมชนระหว่างชุมชนนะครับในชุมชนไม่ใช่จังหวัดนะครับอันที่หนึ่งคือต้องเสียสละต้องจำเลยว่าต้องเสียสละคือจริงๆแล้วเดี๋ยวปัจจุบันนี้ราชการก็ให้สวัสดิการเราเยอะมากเลยนะครับถ้าเทียบกับเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วที่ผมมาทำงานซึ่งอย่างนี้ดีขึ้นเยอะมากนะเพราะฉะนั้นแต่ว่ายังไงก็ตามครับก็ภารกิจที่เราที่ต้องทำเนี่ยมันอาจจะมากกว่าที่เราคิดหลายคนคิดว่าภารกิจที่ทำมันมากกว่าเงินรายได้หรือสวัสดิการที่รัฐมอบให้ก็จริงครับอันนี้เป็นความจริงแต่ว่าเราถือว่าเป็นการทำบุญอย่างที่ว่าแล้วก็ต้องยอมเสียสละความสุขส่วนตัวความสุขครอบครัวเพื่อมาอยู่ชุมชนคนที่อยู่ชุมชนน่าสงสารนะครับคนไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงบริการทางการแพทย์ถ้าเราไม่มาลงมาถ้าไม่มีใครยอมเสียสละต้องยอมรับความจริงอันนี้ไม่เท่าเทียมกันทุกวันนี้หมอแก้วหรือนายแพทย์กัมปนาทต้องแบ่งเวลาผ่าตัดคนไข้ทั้งที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณอำเภอนาทวีและโรงพยาบาลจะนะรวมทั้งโรงพยาบาลอื่นๆที่ส่งต่อผู้ป่วยมาจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนแต่ไม่ได้บั่นทอนกำลังใจให้หมอแก้วย้ายออกหรือลาออกไปอยู่สถานพยาบาลอื่นที่มีค่าตอบแทนสูงกว่าเพิ่งผ่านวันเกิดมาไม่กี่วันเนี่ยพอถึงวันเกิดสิ่งแรกที่ผมคิดถึงก็คือว่าเหลือเวลาทำงานในราชการเนี่ยไม่เยอะนะครับขอทุกคนที่เป็นข้าราชการนะมีความภาคภูมิใจเราเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับก็ขอทุกคนเนี่ยมีความยินดีที่เป็นข้าราชการโดยปี 2561 จังหวัดสงขลาได้คัดเลือกนายแพทย์กัมปนาท จันทนะให้เป็นข้าราชการดีเด่นสมกับการครองตนครองคนครองงานแห่งการเป็นข้าราชการไทยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลารายงาน